เรื่องราวของดาวเสาร์เริ่มต้นจากความเป็นดาวเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะดาวเสาร์ตั้งอยู่ไกลจากโลกมากและล้อมรอบไปด้วยวงแหวนที่กว้างใหญ่และสวยงามวงแหวนเหล่านี้ทำให้ดาวเสาร์กลายเป็นที่จดจำได้อย่างง่ายที่สุดแต่ภายในวงแหวนที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้กลับซ่อนปริศนาไว้มากมายที่ยังคงรอการไขความลับจากมัน คลิปนี้เราจะพาไปชมดาวเสาร์ราชาแห่งวงแหวนย้อนกลับไปในอดีตดาวเสาร์ถูกมองว่าเป็นเพียงแค่จุดสว่างบนท้องฟ้าจนกระทั่งนักดาราศาสตร์ผู้โด่งดังอย่างกาลิเลโอได้หันกล้องโทรทัศน์ขึ้นไปในปี 1610 และได้พบเห็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่าหูอยู่รอบๆของดาว ตอนนั้นกาลิเลโอไม่รู้เลยว่าเวลานั้นสิ่งที่เขาเห็นนั่นคือวงแหวนอันยิ่งใหญ่ของดาวเสาร์แต่การค้นพบนี้ได้เป็นการจุดประกายการสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ ต่อมานักดาราศาสตร์ที่ชื่อคริสเตียน ฮอยแกนได้ใช้กล้องโทรทัศน์ที่มีกำลังในการขยายสูงและพบว่าสิ่งที่กาลิเลโอเห็นนั่นเป็นวงแหวนที่ล้อมรอบดาวเสาร์โดยอย่างแท้จริงเขายังคนได้ค้นพบดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ที่มีชื่อเรียกว่าไททัน ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นดาวบริวารที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจมากที่สุดเช่นกัน ดาวเสาร์มีลักษณะเด่นที่ทำให้มันกลายเป็นเป้าหมายในการสำรวจของยานหลายลำในปี 1979 โดยยาน Pioneer 11 ของนาซาเป็นยานลำแรกที่บินผ่านดาวเสาร์และส่งข้อมูลมายังเบื้องต้นกลับมายังโลก การค้นพบสำคัญเริ่มต้นขึ้นเมื่อยาน Voyager 1 และ Voyager 2 ได้บินผ่านดาวเสาร์ในช่วงต้นทศวรรษ 1980 และได้เก็บข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงแหวนของดาวเสาร์และดาวบริวารของมัน ดาวเสาร์กลายเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในอันดับสองของระบบสุริยะรองลงมาจากดาวพฤหัสบดีเพียงเท่านั้น แต่ความใหญ่ของมันมีความน่าทึ่งและสนใจเป็นอย่างมาก ดาวเสาร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 125,36 กิโลเมตร ซึ่งใหญ่กว่าโลกถึงประมาณ 9.5 เท่า หากเราวัดจากอีกขอบหนึ่งไปที่เส้นศูนย์สูตร และปริมาณของดาวเสาร์ใหญ่กว่าโลกถึงประมาณ 763 เท่า นั่นหมายความว่าหากนำดาวเคราะห์โลกไปใส่ในดาวเสาร์เราจะต้องใช้โลกถึงประมาณ 763 ดวงถึงจะเต็ม ถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะมีขนาดใหญ่แต่มีความหนาแน่นต่ำมาก โดยมวลของดาวเสาร์มีความใหญ่กว่าโลกเพียงประมาณ 95 เท่าเนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีองค์ประกอบในส่วนของไฮโดรเจนและฮีเลียม ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นที่ต่ำที่สุดในระบบสุริยะ ความหนาแน่นนั้นเฉลี่ยต่ำกว่าน้ำ และนั่นหมายความว่าหากมีมหาสมุทรที่ใหญ่มากพอจะใส่ดาวเสาร์มันจะลอยเหนือน้ำได้ และแม้ว่าดาวเสาร์จะมีขนาดที่ใหญ่และมีมวลมากพอ แต่แรงโน้มถ่วงบนพื้นผิวของชั้นบรรยากาศของมันกลับใกล้เคียงกับโลก แรงโน้มถ่วงบนดาวเสาร์อยู่ที่ประมาณ 1.065 เท่าของโลก นั่นหมายความว่าหากคุณหนักน้ำหนัก 100 กิโลกรัมบนโลก คุณจะหนักประมาณ 106.5 กิโลกรัมบนดาวเสาร์ ความใหญ่โตของดาวเสาร์ทำให้มันเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในระบบสุริยะและเป็นเป้าหมายที่สำคัญสำหรับการสำรวจทางดาราศาสตร์แต่ความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการศึกษาของดาวเสาร์เกิดขึ้นในปี 2004 เมื่อยานอวกาศคาสซินี
ได้เดินทางมาถึงเข้าสู่วงโคจรของดาวเสาร์ภารกิจนี้ซึ่งมีการค้นพบที่น่าทึ่งเช่นพายุหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ขั้วโลกเหนือของดาวเสาร์ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์ของโลกและยังคงหมุนเวียนอยู่นับตั้งแต่มีการถูกค้นพบพายุหกเหลี่ยมขนาดใหญ่เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่โดดเด่นที่สุดและลึกลับที่สุดบนดาวเสาร์ พายุดังกล่าวนั้นมีลักษณะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมที่เกือบจะสมบูรณ์และหมุนวนอยู่ตลอดเวลาขณะที่พายุหกเหลี่ยมมีความกว้างอยู่ประมาณ 29,000 กิโลเมตรนั่นหมายความว่ามันกว้างกว่าขนาดของโลกอยู่ประมาณ2 เท่าและพายุนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในยาน Voyager ในปี 1980และมันยังคงหมุนอยู่จนถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์คาดกันว่าพายุหกเหลี่ยมที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเกิดจากความไม่เสถียรของกระแสลมบนขั้วโลกเหนือที่หมุนอย่างรวดเร็ว พายุอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจบนดาวเสาร์นั่นก็คือ Gray White Spot คือพายุที่มีขนาดยักษ์และปรากฏเป็นจุดสีขาวขนาดใหญ่ในบรรยากาศของดาว พายุนี้มีขนาดที่ใหญ่มาก และจะเกิดขึ้นทุกๆ 30 ปี กระแสลมพายุนี้มีความเร็วมากกว่าพายุเฮอริเคนบนโลกหลายร้อยเท่า ลมพายุนี้ทำให้บรรยากาศของดาวเสาร์เกิดการหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว และเป็นพื้นฐานที่ทำให้พายุเกิดขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่อง บรรยากาศของดาวเสาร์เต็มไปด้วยพายุที่ฟ้าผ่าและมีการหมุนเวียนของลมที่รุนแรง พายุมักจะเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศที่ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม ในบางครั้งพายุเหล่านี้สามารถปลดปล่อยพลังงานที่มากพอและเทียบเท่ากับพายุใหญ่หลายลูกบนโลกพร้อมกัน พายุบนดาวเสาร์เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและลึกลับของบรรยากาศของดาวเคราะห์แก๊สนี้ ดาวเสาร์ยังคงเป็นเป้าหมายของการศึกษาทางดาราศาสตร์อย่างต่อเนื่อง และที่มาของสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์มีความซับซ้อนและแข็งแกร่ง แต่สนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ยังคงอ่อนแอกว่าสนามแม่เหล็กของดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์มีสนามแม่เหล็กที่แข็งกว่าโลกถึงประมาณ 578 เท่า และสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ขยายตัวออกไปเป็นบริเวณกว้าง เรียกกันว่าแม่เหล็กสเฟียร์สแม่เหล็กสเฟียร์สที่ครอบคลุมพื้นที่ของดาวเสาร์และดาวบริวารซึ่งเป็นเขตที่พื้นที่อนุภาคประจุถูกกักเก็บโดยสนามแม่เหล็กของมัน สนามแม่เหล็กของดาวเสาร์เกิดจากการเคลื่อนที่ของเหลวที่อยู่ภายในแกนกลางของดาวเสาร์ซึ่งเป็นกระบวนการที่เราเรียกกันว่าไดโมเอฟเฟกต์แกนกลางของดาวเสาร์อาจจะประกอบไปด้วยของเหลวที่มีไฮโดรเจนในสภาพเมทัลลิสซึ่งสามารถนำไปประจุไฟฟ้าได้และการหมุนเวียนอย่างรวดเร็วของดาวเสาร์ที่หมุนรอบตัวเองประมาณเพียง 10.7 ชั่วโมงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในชั้นของเหลวและสร้างสนามแม่เหล็กของมันขึ้นมาสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์มีลักษณะที่สมมาตรเกือบจะสมบูรณ์เมื่อเทียบกับแกนหมุนของดาวซึ่งถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะที่ไม่สามารถพบในดาวเคราะห์ดวงอื่นอย่างเช่นดาวพฤหัสและโลกที่มีสนามแม่เหล็กเอียงจากแกนหมุนของดาวอยู่หลายองศาอิทธิพลของสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ส่งผลกระทบต่อดาวบริวารของมันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างเช่น Enceladus ซึ่งเป็นดาวบริวารที่มีน้ำพุพุ่งออกมาจากใต้พื้นผิวนักวิทยาศาสตร์พบว่าสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์ทำปฏิสัมพันธ์กับน้ำพุเหล่านี้และสร้างกระแสไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กที่ตรวจพบได้
แม่เหล็กซัฟเฟียสของดาวเสาร์จะทำหน้าที่ปกป้องดาวเคราะห์จากกรมสุริยะและรังสีที่อันตรายจากอวกาศ โดยสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์จะเป็นเส้นทางสู่อานุภาคประจุเหล่านี้ออกไป แต่ยังมีบางส่วนที่สามารถแทรกซึมเข้ามาภายในและทำให้เกิดแสงเหนือ อย่างเช่นออโรราอยู่บนขั้วโลกของดาวเสาร์ ดาวเสาร์มีกลางวันและกลางคืนที่เหมือนกับโลกและดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะของเรา ในความมหัศจรรย์ของดาวเสาร์นี้ มีวงแหวนของมันเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่งดงามและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในระบบสุริยะ วงแหวนของดาวเสาร์ถูกประกอบไปด้วยอานุภาคของน้ำแข็งและฝุ่น ซึ่งมีขนาดที่เล็กตั้งแต่เล็กจนเล็กจิ๋วไปถึงกับใหญ่เท่ากับภูเขา วัสดุเหล่านี้สะท้อนแสงดวงอาทิตย์และทำให้เกิดวงแหวนที่ดูสว่างและสามารถเห็นได้จากกล้องโทรทัศน์ อานุภาคของวงแหวนนี้ประกอบไปด้วยน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ ทำให้วงแหวนนี้มีลักษณะคล้ายเป็นประกาย และมีส่วนผสมของฝุ่นเศษหินในบางส่วน ในปี 2017 ภารกิจของยานคาสซินีได้สิ้นสุดลงหลังจากที่ได้รับการสำรวจดาวเสาร์มานานกว่า 13 ปี นักวิทยาศาสตร์ตัดสินใจให้ยานพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงไม่ให้ยานไปชนกับดาวเคราะห์หรือบริวารอื่นๆที่มีสิ่งมีชีวิต ในยานคาสซินีได้ส่งข้อมูลมาครั้งสุดท้ายกลับมายังโลกก่อนที่จะถูกเผาไหม้ไปในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์